มื้อเย็นของบ้านเราวันนี้ก็คือแกงเขียวหวานเนื้อมะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะแช่แข็งที่เราเก็บมาจากสวนเมื่อฤดูที่แล้วเราคิดถึงสวนผักมากเลยเพราะว่าไม่มีผักสดให้เก็บกินอีกไม่นานจะหมดหน้าวินเทอร์แล้วพ่อปู่ของเราก็กำลังเตรียมต้นกล้าปีนี้ผักไทยที่สวนของพ่อปู่ของเรามีอะไรบ้างฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะปีที่แล้วเราเก็บใบโหระพาแช่แข็งไว้ได้หลายถุงเลยและมะเขือเปราะที่เราทำแช่แข็งไว้เหลืออีกถุงนึงแต่ที่ยังมีเหลือเยอะนั่นก็คือถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวแช่แข็งได้จากปีที่แล้วคือเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอเคและตอนนี้ก็มาทำแกงเขียวหวานกันดีกว่าค่ะเราจะเอาพริกแกงไปผัดกับกะทิให้หอมก่อนนะคะจะเคี่ยวจนกะทิแตกมันเลยค่ะบางคนเขาจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนค่อยใส่พริกแกงลงไปแต่ของเราจะเคี่ยวพริกแกงพร้อมกับกะทิเลยค่ะพอเราเคี่ยวจนกะทิแตกมันแล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกแกงแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาลงไปและหลังจากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะหลังจากที่เนื้อของเราสุกมันๆเราก็เอามะเขือเปราะแช่แข็งใส่ลงไปเราจะใส่แบบที่มันยังแข็งอยู่เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยพริกหวานแล้วก็ใบโหระพาอย่างเท่านี้แกงเขียวหวานเนื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและเพื่อเพิ่มความอร่อยเราจะทำไข่เจียวด้วยทุกคนเชื่อไหมว่าฝรั่งเขาทำไข่เจียวฟูไม่เป็นไข่เจียวฟูๆกรอบๆนี่แม่ย่าของเราชอบมากแม่ย่าบอกว่าอยากจะให้เราสอนทำไข่เจียวฟูอันที่จริงไข่เจียวของเราก็ไม่ได้ฟูเท่าไหร่นะเพราะว่าเราใส่น้ำมันไม่เยอะแต่ถ้าถามว่ากรอบไหมกรอบอร่อยมากเลยค่ะและส่วนมากที่บ้านของเราจะตักเสิร์ฟแบบนี้นะคะเผื่อบางคนอยากจะกินข้าวเยอะข้าวน้อยและอยากกินเท่าไหร่ก็ตักเอาเท่านั้นExactly, yes. And curry with fried eggs. I love it. People. I love it. Thank you. Thank you. It's really nice. Eggplants from the garden still that you froze. Yeah. Right? Awesome. Can't wait to grow new ones this year. It's an egg on Yes, it. they do. Oh, they're wonderful. Definitely do. Thank you, Dad. Thank you. Yeah, Great. fried eggs. That's missing out. I'm gonna have that. Do people eat eggs with green curry in Thailand? Okay. Yes, fried eggs. That's nice. Thank you. That's great with eggs. Yeah, that's awesome. Super duper. You miss it? I miss this a lot. Thank you. This is one of my favorites. Right. Same. Happy. Toby's calling. Just not too spicy right now. Nope. It's the old day, Toby. He does it sometimes when it's swallowed, which is supposed to prevent that when you swallow it to feel secure. I don't know. Why he does that? So there's not really swallow him right now. That's why. But he does it when he's swallowed. That's when he's swallowed. He's like, You will say, baby.